หน้าร้อนก็ร้อนจัดแต่บางช่วงฝนก็ตกหนักเกิดพายุรุนแรงผิดฤดูพอเข้าหน้าฝนมันกลับไม่ตกจนกลายเป็นภัยแล้งความแปรปรวนของโลกในเวลานี้คือทุกสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้โดยไม่ต้องดูตัวเลขหรือบอกสถิติอะไรเลยครับโลกร้อนขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดในปีนี้อาจจะแย่ลงไปอีกเพราะว่าสัญญาณเตือนจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบมันกำลังชี้ไปในทางเดียวกันครับว่าเอลนีโญจะกลับมาในช่วงเวลาที่โลกกำลังแย่ที่สุดและอาจจะสร้างผลกระทบต่อมนุษย์ที่รุนแรงมากขึ้นสำรวจความผันผวนของโลกที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารและความสุ่มเสี่ยงที่กรุงเทพอาจกลายเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดในอาเซียนไปพร้อมกันได้ในรายการคีย์เมสเสจครับต้นปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์เริ่มเห็นสัญญาณจากข้อมูลหลายชุดว่าสภาพอากาศของโลกกำลังปรับเปลี่ยนตัวเองอีกครั้งลานิญญาที่ทำให้บางพื้นที่มีฝนมากกว่าปกติกำลังค่อยๆอ่อนแรงลงและเข้าสู่ช่วงที่สภาพอากาศเป็นกลางก่อนจะขยับไปสู่เอลนีโญปรากฏการณ์ที่ทำให้ภูมิภาคเอเชียมีฝนตกน้อยลงฝนตกไม่ตรงเวลาและนำไปสู่ภัยแล้งแต่ขณะเดียวกันเอลนีโญในบางภูมิภาคอย่างอเมริกาใต้หรือบางส่วนของแอฟริกาก็เผชิญสถานการณ์ตรงข้ามก็คือฝนตกหนักและอาจเกิดน้ำท่วมได้จริงๆแล้วเอลนีโญเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกๆ 2-7 ปีครับและก็กินเวลาประมาณเกือบปีแต่ปรากฏการณ์ที่ดูปกตินี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษมากขึ้นนั่นเป็นเพราะว่าเอลนีโญที่คาดว่าจะมาถึงในช่วงปลายปีนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่โลกของเราร้อนที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและในขณะที่เรารู้สึกถึงความร้อนบนพื้นดินใต้ผิวน้ำทะเลก็มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นแบบเงียบๆครับมันคือการสะสมความร้อนมหาศาลแล้วมวลน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นอย่างรวดเร็วก็กำลังเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกไปยังฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกการเคลื่อนตัวนี้เป็นรูปแบบเดียวกันกับปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรงมากในปี 1997 และปี 2015 ซูเปอร์เอลนีโญ2 ครั้งที่ว่ามานี้เคยส่งผลกระทบในวงกว้างต่อสภาพอากาศโลกทั้งการเกิดภัยแล้งในบางภูมิภาคและปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงในอีกหลายพื้นที่แม้ในปัจจุบันยังไม่มีข้อสรุปว่าปี 2026 จะพัฒนาไปถึงระดับเดียวกันนี้หรือเปล่านะครับแต่การที่เหล่าตัวแปรสำคัญทางธรรมชาติเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันรวมถึงข้อมูลจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ WMO ที่ระบุว่าในช่วงกลางปีเป็นต้นไปเกือบทุกภูมิภาคของโลกจะมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็ยิ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเขากังวลนะครับว่าเอลนีโญครั้งนี้มันจะรุนแรงมากแค่ไหนทำไมพวกเขาถึงกังวลลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่าโลกของเราตอนนี้เหมือนหม้อต้มน้ำขนาดใหญ่ครับและเอลนีโญก็คือการเร่งให้ไฟที่ต้มน้ำอยู่มันแรงขึ้นผลกระทบของเรื่องนี้ก็จะตกอยู่ที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกแน่นอนว่ารวมถึงพวกเราด้วยครับเมื่อความแปรปรวนของสภาพอากาศมันเริ่มชัดขึ้นสิ่งที่ตามมาไม่ได้หยุดอยู่แค่ฝนแล้งหรือว่าไม่แล้งครับแต่ผลกระทบจะเริ่มปรากฏในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่มวลความร้อนสะสมอยู่เป็นจำนวนมากส่งผลให้หลายเมืองในเอเชียอาจกำลังเผชิญกับวิกฤตเร็วกว่าที่คิดและเมืองหลวงของเราก็คือกรุงเทพมหานครคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้ครับ
รายงานของศูนย์พลังงานอาเซียนหรือ ACE คาดการณ์ไว้นะครับว่าภายในปี 2050 กรุงเทพอาจจะกลายเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยอุณหภูมิสูงสุดในแต่ละวันอาจจะแตะไปที่ 38.1 องศาเซลเซียสหรือเพิ่มขึ้นเกือบ 5 องศาจากช่วงต้นศตวรรษจากเดิมที่ร้อนตามฤดูกาลมันจะกลายเป็นเมืองที่ร้อนต่อเนื่องไปตลอดปีครับรายงานยังระบุอีกครับว่าตอนนี้กรุงเทพจะมีวันที่อุณหภูมิสูงเกิน 35 องศาเซลเซียสประมาณ 40 กว่าวันต่อปีแต่ในอีกไม่กี่ทศวรรษหรืออีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าจะเพิ่มขึ้นเป็น 120 วันต่อปีครับหรือมากถึง 1 ใน 3 ของทั้งปี และคนกรุงเทพจะเผชิญกับสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยตรงทั้งโรคลมแดดภาวะอ่อนเพลียจากความร้อนหรือผลกระทบต่อหัวใจและหลอดเลือดในผู้สูงอายุการที่เมืองร้อนขึ้นขนาดนี้ไม่ได้เกิดแค่ปัจจัยภายนอกอย่างเอลนิโญหรืออากาศแปรปรวนอย่างเดียวนะครับแต่มันเกิดขึ้นจากการสะสมความร้อนในเมืองเองด้วยเพราะกรุงเทพเป็นเมืองที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วมากครับพื้นที่สีเขียวถูกแทนที่ไปด้วยอาคารคอนกรีตถนนและโครงสร้างพื้นฐานที่ดูดซับความร้อนในช่วงกลางวันก่อนที่มันจะคายความร้อนออกมาในช่วงเวลากลางคืนอากาศของกรุงเทพมันจึงร้อนกว่าพื้นที่รอบนอกอย่างเห็นได้ชัดครับสภาพภูมิอากาศที่ร้อนจัดจะส่งผลกระทบต่อทุกคนแบบไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้แม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าถ้าร้อนก็เปิดแอร์อาจจะจริงนะครับที่ร่างกายไม่ได้รับความร้อนแต่ผลกระทบก็จะมาในรูปแบบภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติครับโดยเฉพาะกับค่าไฟแพงนอกจากนี้ในการใช้เครื่องปรับอากาศก็จะทำให้ความร้อนถูกระบายออกไปสู่ภายนอกอาคารและค่อยๆสะสมในพื้นที่เมืองเร่งปฏิกิริยาให้เมืองร้อนเร็วขึ้นไปอีกขณะเดียวกันรายงานของศูนย์พลังงานอาเซียนคาดการณ์ครับว่ากลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้น้อยจะเผชิญกับข้อจำกัดในการเข้าถึงเครื่องปรับอากาศหรือเข้าไม่ถึงที่อยู่อาศัยที่มีการระบายความร้อนได้ดีเพราะว่าในความเป็นจริงยังมีคนในเมืองอีกมากครับที่อยู่ในชุมชนแออัดบ้านเป็นหลังคาสังกะสีที่ดูดซับและก็ส่งผ่านความร้อนได้เร็วมากหรืออาศัยอยู่ในบ้านที่มีหน้าต่างน้อยและปลูกสร้างแบบไม่ได้มาตรฐานอุณหภูมิภายในบ้านจึงสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงกลางวันแถมยังคงสะสมความร้อนต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางคืนด้วยครับนี่ยังไม่รวมถึงมิติเศรษฐกิจอื่นๆอย่างแรงงานจำนวนมากในกรุงเทพที่ต้องทำงานกลางแจ้งภายใต้อุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องความร้อนของเมืองจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมครับแต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำถูกมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ในเมืองครับหรือว่าแค่ความร้อนความเปลี่ยนแปลงแบบเดียวกันนี้กำลังเกิดขึ้นในอีกระบบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือน้ำครับจุดตั้งต้นของอีกหลายปัญหาที่กำลังจะตามมาเมื่อเอลนีโญไม่ได้ทำให้ฝนหายไปทั้งหมดแต่ทำให้ฝนตกไม่เหมือนเดิมบางเวลาทิ้งช่วงนานกว่าปกติหรือพอฝนตกก็ตกหนักมากในเวลาสั้นๆปริมาณน้ำที่ควรจะค่อยๆไหลเข้าเขื่อนหรือแหล่งน้ำตามธรรมชาติจึงไม่ได้มากเท่าเดิมและไม่ได้มาในจังหวะเวลาเดิมส่งผลให้น้ำสำรองที่เราต้องแบ่งใช้ทั้งปีมันลดลงตั้งแต่ต้นทางครับผลกระทบนี้อาจไม่ได้หยุดอยู่แค่น้ำครับแต่มันขยายไปยังระบบอาหารที่สามารถอธิบายได้ผ่านกรอบความมั่นคงทางอาหารหรือ Food Security ใน 4 มิติครับในมิติแรกคือการมีอาหารเพียงพอเมื่อเอลนีโญกลับมาแล้วสร้างผลกระทบไปทั่วโลกความผันผวนของฝนทำให้ปริมาณน้ำลดลงส่งผลโดยตรงต่อผลผลิตทางการเกษตรครับเพราะการปลูกพืชต้องใช้น้ำจำนวนมากและยังมีข้อจำกัดหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้อีกทั้งฝนที่ไม่แน่นอนพืชที่เลื่อนฤดูปลูกไม่ได้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือพืชเศรษฐกิจครับหลักๆก็คือข้าวอ้อยและปาล์มที่มีความอ่อนไหวสูงหากฝนทิ้งช่วงในช่วงเพาะปลูกหรือฝนมาไม่ตรงฤดูผลผลิตมันจะลดลงทันทีครับและบางครั้งอาจจะเสียหายหนักจนเก็บเกี่ยวแทบไม่ได้โดยเฉพาะในประเทศที่ส่งออกข้าวน้ำตาลน้ำมันปาล์มอย่างไทยเวียดนามและอินโดนีเซียผลผลิตของพวกเขาจะลดลงพร้อมกันกระทบมิติที่ 2 อย่างความสามารถในการเข้าถึงอาหารเพราะราคาสินค้าจะปรับตัวสูงขึ้นโดยอัตโนมัติทันทีครับพูดมานี้ไม่ได้เป็นแค่สมมติฐานลอยๆนะครับแต่ว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วหลายครั้งในช่วงเอลนีโญปี 2015 ถึง 2016 แค่ปีเดียวเท่านั้นครับเอลนีโญทำให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลก
ปรับตัวสูงขึ้นกว่า 40-45% จากความกังวลเรื่องผลผลิตที่ลดลงในหลายประเทศผู้ผลิตสำคัญอย่างอินเดียไทยและก็จีนส่วนราคาข้าวก็มีความผันผวนสูงจากความกังวลเรื่องผลผลิตที่ลดลงทั่วโลกจากอากาศที่แปรปรวนและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นครับว่าพอหลายประเทศเจอภัยแล้งพร้อมกันก็ทำให้ราคาน้ำมันปาล์มพุ่งสูงที่สุดในรอบหลายปีเช่นกันนอกจากนี้อุณหภูมิที่สูงขึ้นก็กระทบมิติที่ 3 อย่างคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารครับความร้อนจะเร่งการเน่าเสียของผลผลิตทั้งห่วงโซ่อุปทานการเก็บรักษาและขนส่งก็ทำได้ยากขึ้นจนจำนวนฟู้ดลอสและฟู้ดเวสต์ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆของที่ควรจะกินได้กลับเสียก่อนถึงมือผู้บริโภคแล้วก็จำเป็นต้องทิ้งไปแบบไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยครับซึ่งเรื่องนี้มักจะเป็นปัจจัยที่ถูกมองข้ามแต่ว่ามันมีผลต่อความมั่นคงทางอาหารในระยะยาวด้วยเหมือนกันและเมื่อปริมาณลดลงส่งผลให้สินค้าแพงขึ้นแถมคุณภาพก็ยังผันผวนอ่อนไหวง่ายระบบอาหารที่มีเสถียรภาพซึ่งเป็นวิธีสุดท้ายมันก็เริ่มสั่นคลอนโดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดวิกฤตเต็มรูปแบบเลยครับปัญหาจากสภาพภูมิอากาศจะไม่มีวันหยุดอยู่แค่เรื่องของอาหารขอบเขตของปัญหาจะถูกขยายกว้างขึ้นในหลากหลายรูปแบบเช่นสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งขึ้นก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าโดยเฉพาะในพื้นที่ป่าเขตร้อนของอาเซียนและออสเตรเลียครับหากเอลนิโญในปีนี้รุนแรงจนทำให้ฝนแล้งฝุ่นละอองก็จะสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหา PM 2.5 ที่หลายเมืองในภูมิภาคกำลังเผชิญอยู่ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นครับทั้งในแง่ของความเข้มข้นของฝุ่นและระยะเวลาที่ยาวนานเพราะว่าหลายเมืองจะไม่มีฝนมาคอยช่วยชะล้างฝุ่นในอากาศได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนขณะเดียวกันมหาสมุทรก็ยังสะสมความร้อนต่อเนื่องและเมื่ออุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นนานเกินไปปะการังก็จะเริ่มเกิดภาวะฟอกขาวจากความเครียดที่สะสมอยู่ในระบบนิเวศแนวปะการังมันคือจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศทางทะเลนะครับมันเป็นทั้งแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งอนุบาลและแหล่งอาหารของสัตว์น้ำจำนวนมากตั้งแต่ปลาเล็กไปจนถึงสัตว์น้ำที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมประมงเมื่อปะการังเริ่มเสียหายผลกระทบก็ค่อยๆลามไปยังห่วงโซ่อาหารในทะเลรวมถึงชุมชนประมงและเศรษฐกิจชายฝั่งที่พึ่งพาทรัพยากรทางทะเลด้วยดังนั้นเอลนิโญจึงไม่ได้แค่กระทบแค่อากาศครับแต่มันเริ่มลามไปทั้งระบบตั้งแต่น้ำอาหารไปจนถึงค่าครองชีพของเราทุกคนจากสถานการณ์ทั้งหมดนี้สิ่งที่เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆคือความแปรปรวนของธรรมชาติไม่ใช่เหตุการณ์ชั่วคราวที่มาแล้วก็ไปแล้วครับแต่มันกำลังกลายเป็นสภาพปกติใหม่ที่เราก็ต้องอยู่กับมันในระยะยาวและระบบที่เรามีตอนนี้พร้อมแค่ไหนกับความผันผวนที่เกิดขึ้นแรงและเร็วกว่าเดิมถ้ามองไปที่โครงสร้างการจัดการน้ำของไทยภาพใหญ่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับเราพึ่งน้ำฝนเป็นหลักและใช้น้ำในเขื่อนเป็นตัวกักเก็บและกระจายน้ำไปยังภาคส่วนต่างๆระบบแบบนี้มันเคยทำงานได้ดีในวันที่ฝนมันมาใกล้เคียงปกติครับแต่พอปริมาณน้ำตั้งต้นมันลดลงจากฝนที่ทิ้งช่วงยาวขึ้นพื้นที่เกษตรจำนวนมากก็เริ่มเสี่ยงเสียหายทันทีขณะเดียวกันพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวสำคัญของประเทศยังต้องเผชิญกับปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำเข้ามาในช่วงที่น้ำจืดจากเขื่อนมีน้อยลงเพราะว่าเมื่อมีน้ำไหลลงมาดันน้ำทะเลออกไปไม่เพียงพอน้ำเค็มก็จะย้อนเข้ามาในแม่น้ำได้ไกลขึ้นครับและทำให้การบริหารจัดการน้ำในช่วงแล้งมันยิ่งซับซ้อนกว่าเดิมในระดับเมืองความร้อนที่เพิ่มขึ้นกำลังบอกเราครับว่าการออกแบบเมืองมีผลกับชีวิตคนมากกว่าที่คิดนะครับและต้องหาวิธีที่จะทำให้เมืองสามารถเย็นลงได้ด้วยตัวเองซึ่งเป็นหน้าที่ในระดับนโยบายว่าจะทำอย่างไรเพื่อเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ส่วนในแง่ของการใช้ชีวิตสิ่งที่เปลี่ยนไปอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอันตรายจากมวลความร้อนหรือการปรับรูปแบบการทำงานในบางอาชีพที่ต้องเผชิญกับความร้อนโดยตรงพอเราเอาทุกอย่างมารวมกันจะเห็นเลยครับว่าปัญหามันไม่ได้เกิดทีละเรื่องครับแต่มันค่อยๆเชื่อมโยงกันเป็นห่วงโซ่น้ำที่มีไม่พอไปกระทบเกษตรไปกระทบอาหารไปกระทบค่าครองชีพและท้ายที่สุดก็สะท้อนกลับมาที่ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจที่สะท้อนว่าโลกของเรากำลังเปราะบางกว่าที่เคย
และไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้วครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ